สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดในการทำบุญใส่บาตรใดๆก็ตามชาวพุทธมักจะหาของที่ดีที่สุดใส่บาตรทำบุญเพราะหวังว่าผลบุญจะนำพาชีวิตชาวพุทธพบความสุขสมหวังและเป็นการสะสมเสบียงบุญไว้ในชาติภพหน้ากันไว้ก่อนจะได้ไม่ลำบากในภพหน้าให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ ในตอนเช้าที่พระตามวัดต่างๆทั่วประเทศออกบิณฑบาตมักจะได้อาหารเต็มบาตรบางองค์บวชมานานก็จะได้อาหารใส่บาตรบางองค์เป็นเข่งใหญ่ๆขนไม่หมดต้องจ้างรถสามล้อรถตุกๆเป็นขาประจำมาขนไปวัดบางองค์มีลูกศิษย์ขี่มอเตอร์ไซค์ขนไปส่งที่วัดเพราะได้อาหารถุงใหญ่ๆหลายถุง และก็มีใส่เงินเป็นปัจจัยให้พระด้วย เพราะบางองค์พอสายหน่อยท่านรวมเงินเป็นที่คนใส่บาตรเป็นปัจจัยออกมานับเป็นปึกๆหลายพันบาททีเดียว ขึ้นอยู่กับว่าบารมีพระที่บวชมานานหลายพรรษาหรือไม่ รู้จักคุ้นเคยกับชาวบ้านมากน้อยแค่ไหน ก็จะมีขาประจำในการใส่บาตร ส่วนใหญ่พักพระหนุ่มๆจะได้ไม่ค่อยเยอะอาจจะเป็นเพราะบารมีแห่งการบวชก็ได้โดยทั่วไปพระท่านฉันอาหารแค่2 มื้อตอนเช้าและก่อนเที่ยงเท่านั้นดังนั้นอาหารจึงมีเหลือมากมายพระก็จะจัดให้ลูกศิษย์แบ่งกันกินเหลือจากนั้นก็นำไปแจกจ่ายชาวบ้านที่ยากจนอยู่ใกล้ๆกับวัดเอาไปเลี้ยงชีพในกรณีนี้ไม่ถือว่าเป็นบาปเพราะเป็นเมตตาจากพระซึ่งจะมีทั้งของข้าวของหวานข้าวสารอาหารแห้งของทุกอย่างที่อยู่ในวัดถือว่าเป็นสมบัติส่วนรวมของสงฆ์ไม่ว่าราคาน้อยราคามากผู้ใดจะนำไปใช้โดยพระการไม่ได้ต้องขออนุญาตจากพระท่านก่อนเมื่อท่านเอ่ยปากอนุญาตถือว่าไม่ผิดบาปแต่ก็มีเงื่อนไขบ้างเหมือนกันว่าเป็นของพระเฉพาะองค์เดียวหรือเป็นของส่วนรวมของสงฆ์ถ้าเป็นของพระองค์เดียวอนุญาตแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าของนั้นเป็นของส่วนรวมสงฆ์ต้องประชุมพระสงฆ์ทั้งหมดว่าอนุญาตให้ได้หรือเปล่าเมื่อท่านอนุญาตถือว่าไม่ผิดบาปแม้เป็นพระจะถือวิสาสัตหยิบยืมของส่วนรวมไปให้โดยพละการก็ไม่ได้เรื่องสิ่งของเป็นที่เป็นสมบัติของสงฆ์ถ้าทำไม่ถูกต้องต้องไม่ ถ้าทำไม่ถูกไม่ชัดเจนตกนรกง่ายๆเป็นนรกอเวจีด้วยรับโทษ 1,000 ปีนรกเมื่อพ้นจากอเวจีก็ยังต้องตกนรกบริวาร4 ขุมยมโลกอีก10 ขุมมาเป็นเปรตอีกที่โทษร้ายแรงก็เพราะแรงศรัทธาของชาวพุทธที่ทำบุญใส่บาตรเจตนาบำรุงพุทธศาสนาและให้พระนำไปใช้เป็นประโยชน์นั่นเองกรณีที่คนตกงานยากจนลำบากไม่มีกินไปขอข้าววัดกับพระท่านอนุญาตให้ได้เมื่อเหลือจากที่ท่านฉัน2 มื้อแล้วเพราะเหลือก็เน่าบูดเปล่าๆแต่เมื่อคนที่ไปขอข้าววัดมาเลี้ยงชีพก็สมควรจะกลับไปตอบแทนบุญคุณวัดโดยใช้แรงงานสิ่งของช่วยงานวัดทำความสะอาดวัดบ้างจึงจะไม่ติดหนี้สงฆ์แต่โดยทั่วไปไม่จำเป็นจริงๆชาวพุทธไม่มีใครที่จะไปขอข้าววัดกินเพราะกลัวติดหนี้สงฆ์มีครอบครัวหญิงม่ายลูกสาว2 คนลูกชาย1 คนอยู่ในสลัมที่ยากจนมากและอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมีแต่พวกมิจฉาชีพฉกชิงวิ่งราวติดยาเสพติดหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้ายาเสพติดย่อยๆไม่ใช่ขาใหญ่ดังนั้นคนพวกนี้ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ไม่มีไม่เชื่อไม่เห็นตัวแม่ไม้หาไม่พอกิน
จึงไปขอข้าววัดกินกับพระรูปหนึ่งวัยกลางคนขอไปขอมากลายเป็นคุ้นเคยไปมาเกิดเรื่องเฉาแต่ไม่มีใครเห็นชัดๆได้แต่สงสัย 1. หญิงม่ายคนนี้ไปมีสัมพันธ์ชู้สาวกับพระที่ไปขอข้าววัดกินมานานหลายปีโดยทุกเช้าเวลาก่อนเที่ยงนางจะไปเอาข้าววัดหรือหมุนเวียนให้ลูกชายลูกสาวไปเอาข้าววัดมากินถ้าเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาม่าหรืออื่นๆก็จะนำมาขายที่ร้านค้าขายถูกๆแถวบ้าน 2. ลูกสาวทั้ง2 คนไปมาก็ไปมีสัมพันธ์ชู้สาวกับพระองค์นี้อีกเรียกว่าเป็นพญาเทครัวได้3 คนแม่ลูกเป็นเมียพระเลยโดยที่ทุกคนเต็มใจไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปใดๆเลยไม่กลัวลงนรกพวกนางบอกนรกไม่มีจริง 3. ต่อมาไม่ใช่แค่ขอข้าววัดกินเท่านั้นยังถ่ายเงินจากพระวันละ500บ้าง1,000บ้าง3,000บ้างแล้วแต่ความจำเป็นของพวกแม่ลูก3 คนนรกเป็นตอบสนองพระทันตาเห็นเพราะกลัวพวกนางจะประจานจึงต้องเตรียมข้าววัดและเงินไว้ให้พวกนางเป็นเช่นนี้มาหลาย10 ปีพระไม่กล้าหือลือหรือบ่นมีหน้าที่หาเลี้ยงพวกเธอ3 คนแม่ลูกพวกเธอยังพูดกับชาวบ้านว่าคนห่มผ้าเหลืองเท่านั้นพอเอาผ้าเหลืองออกก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น3 คนแม่ลูกจึงไม่คิดทำงานอะไรเพราะมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์และมีเงินใช้ 4. มีบ้างบางครั้งพระยังเดินไปซื้อของในห้างสรรพสินค้ากับ2 สาวอยากได้มือถือโทรทัศน์พระซื้อให้หมดไม่อายต่อสายตาคนในห้างที่มองมาสงสัยว่าพระมากับสีกาได้ด้วยหรือพระมาเดินห้างช้อปปิ้งได้เหรอเห็นเช่นนี้บ่อยๆหลายครั้งด้วยชายคนนี้อาศัยผ้าเหลืองมาห่มว่าเป็นพระโดยที่ตัวเขาขาดสภาพการเป็นพระไปนานแล้วและทุกคนไม่เห็นจะมีบาปมาลงโทษอยู่กันอย่างสุขสบายมาหลาย10 ปีชายห่มเหลืองไม่กล้าสึกออกจากการเป็นพระเพราะไม่รู้ว่าจะไปทำมาหากินอะไรจะหาเงินเลี้ยงชีพได้ง่ายๆเหมือนการเป็นพระ สิ่งที่เห็นในชาตินี้ก็คือ3 คนแม่ลูกก็พยายามที่จะไปค้าขายเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนขายของหลายอย่างโดยมีชายห่มเหลืองเป็นนายทุนให้ลงทุนให้ค้าขายแต่ไม่ว่าจงลงมือค้าขายอะไรก็ตามขายไม่เกิน2 อาทิตย์จะเจ๊งขาดทุนหมด3 คนแม่ลูกสงสัยเป็นเพราะอะไรเธอก็ทำของขายรสชาติอร่อยราคาก็ปกติทั่วไปแต่ไม่มีลูกค้ามากินนั่นตอนเปิดร้านใหม่ๆก็มีคนมากินแต่นานๆเข้าค่อยๆหายไปทีละคน2 คนพอเธอเปลี่ยนไปรับจ้างทำงานทั่วไปก็ทำงานได้ไม่นานก็ต้องออกจากงานเรื่อยไปตัวชายห่มเหลืองก็พยายามฝากงานให้ทำให้3 คนแม่ลูกมีอาชีพเลี้ยงตัวเองถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เลี้ยงตัวเองได้ 6. 3 คนแม่ลูกไม่ได้มีพระเป็นผัวเพียงแค่คนเดียวพวกนางก็พยายามหาแฟนเป็นคนธรรมดาทั้ง3 คนแม่ลูกเปลี่ยนสามีบ่อยมากไม่มีใครเลี้ยงดูพวกเธอเลยเป็นตัวเป็นตนแม้แต่คนเดียวเป็นแค่คู่นอนเล่นๆเท่านั้นเชื่อหรือไม่ว่า3 คนแม่ลูกเป็นคนที่หน้าตาสวยพอสมควรแต่ไม่มีผู้ชายคนไหนจะเลี้ยงดูพวกเธอเลยเลี้ยงเป็นครอบครัวตั้งแต่สาวจนแก่ชาวบ้านได้แต่ดูว่าเมื่อไหร่เวรกรรมจะสนอง4 คนนี้อย่างไรบ้างสวัสดีค่ะ